ยวหากับข้าวก่อนเดี๋ยวหากับแกล้มก่อนปลาไหลครับอยู่อย่างนี้เลยปลาไหลนี่นี่เดี๋ยวดูนะไปเจอปลาไหลตัวใหญ่นะเนี่ยนี่ครับแกล้มเย็นนี้ครับนี่อยู่นี่เลยนี่นู่นตัวเล็กนี่อันนี้หวานเจี๊ยบเลยตัวใหญ่